วันนี้ก็มาเจอกับวินอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านที่เรามาดูวันนี้เนี่ยวินตั้งชื่อว่า Embrace House ใช่ครับมีนิ่งของมันคืออะไรฮะทำไมถึงตั้งชื่อลักษณะนี้มินนิ่งก็มาจากบริบทครับว่าที่ดินเนี่ยนะครับใหญ่แล้วก็ค่อนข้างยาวมากเรียกว่าเราใช้ที่ดินแค่ประมาณสัก1 ใน 3ของทั้งหมดซึ่งที่เหลือเนี่ยอาจจะไปพัฒนาเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ในอนาคตนะครับก็คือด้านหน้าตรงนี้นะที่เห็นที่โล่งๆอยู่ครับแล้วก็ด้านข้างเราเนี่ยก็ติดกับห้างซึ่งมีที่จอดรถเราก็เลยต้องการความเป็นส่วนตัวจากทั้งในอนาคตของเราเองแล้วก็จากทั้งข้างๆครับผมก็เลยนึกถึงบ้านที่ถูกแบบโอบกอดด้วยกำแพงอย่างข้างล่างเนี่ยเราก็เข้าใจกันง่ายๆครับว่ากำแพงก็คือเหมือนกำแพงบ้านเข้าใจกันโดยง่ายแต่ไอ้ข้างบนที่เราเห็นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นกำแพงที่มันลอยอยู่ในอากาศโอบกอดบ้านไว้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วมันไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นแค่ฟาซาดเหมือนกับว่าโอเคเห็นแล้วสวยงามดีแต่มันได้ลวงเข้าไปสู่ข้างในด้วยครับมันเป็นเนื้อเดียวกับสเปซที่อยู่ข้างในครับคือตอนแรกที่พี่ดูพี่รู้สึกว่าบ้านนี้มันดูมีความแบบค่อนข้างทึบเลยนะซึ่งก็ตอบอย่างที่วินบอกว่าต้องการสร้างความเป็นส่วนตัวแต่ว่าด้านบนเองเราก็คิดอยู่มันเป็นผนังบ้านเหรอทำไมมันทึบไม่มีช่องแสงช่องเปิดอะไรใดๆเลยจริงๆนั้นก็คือเดี๋ยวจะเข้าไปเห็นข้างในนะครับก็คือไม่ได้รู้สึกว่าตันมองอะไรไม่เห็นเลยจริงๆแล้วเราจะมองเห็นรั้วอันนี้นะครับซึ่งรั้วอันนี้ได้ทำหน้าที่กั้นสเปซภายในภายนอกแล้วก็ให้เหมือนกับธรรมชาติเนี่ยมาสอดแทรกสร้างอีกความหมายหนึ่งอยู่ข้างในของเขาครับคำว่าโอบกอดเนี่ยมันก็เห็นผ่านภาษาที่วินพยายามทำผนังให้มันมีความโค้งนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปคือดูอย่างเงี้ยก็อาจจะยังเห็นไม่ชัดเดี๋ยวถ้าเข้าไปด้านในจะเห็นความโอบกอดหรือความเลื้อยที่ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าตัวความทึบเนี่ยมันดูตันมันดูหนักไม่อบอุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าโอเคความโค้งเนี่ยมันก็เน้นเรื่องภาษาของความอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็สอดคล้องให้สเปซเนี่ยมันไหลเข้าไปได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของแมททีเรียลด้วยครับอย่างตัวในกำแพงข้างล่างครับเราต้องการให้มันมีสีที่ค่อนข้างเข้มตัดกับสีอ่อนมันก็คือเป็นการใช้พวกสีพ่น texture นะครับแล้วก็ผมก็เคยใช้อย่างนี้อยู่ครับแล้วบางทีเรามองไกลๆเรามองไม่ค่อยเห็นเราก็พ่นให้มันเกิดลายจางๆขึ้นมานะครับแล้วก็เรามีการซ้อล่องเนี่ยแนวนอนด้วยเพื่อเน้นเส้นนอนนะครับให้ว่ามันต่อเนื่องเข้าไปแต่ในส่วนของที่เป็นเหมือนสีน้ำตาลเนี่ยครับจริงๆเราก็ต้องการให้ความรู้สึกเหมือนไม้นั่นแหละแต่ว่าถ้าเราใช้วัสดุที่เป็นไม้เลยเนี่ยมันก็จะราคาสูงมากครับแล้วก็ไอ้ที่ทำเป็นโค้งๆไม่ค่อยมีไอ้ข้างบนเนี่ยผมก็เลยใช้เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะต้องมีรอยต่อเราก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็เว้นล่องโชว์รอยต่อไปเลยนะครับส่วนไอ้ข้างล่างเนี่ยเราก็อยากใช้ไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนกันนะครับแต่มันจะมีความเสี่ยงกับการที่รั้วเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่แล้วมันอาจจะเกิดการสั่นมันทำให้นานๆไปครับรอยแคร็กตามหัวตะปูมันจะชัดเราก็เลยต้องใใช้เป็นวัสดุที่เบาแต่ยืดหยุ่นนั่นก็คืออลูมิเนียมแต่อลูมิเนียมก็จะมีข้อจำกัดในแง่ของการดัดโค้งที่จำกัดกว่านะครับแล้วก็ราคาสูงกว่าแต่ก็เหมาะกับบริบทนี้แล้วเมื่อเอามันมารวมเห็นเป็นภาพรวมครับมันจะรู้สึกว่าไอ้สีที่เป็นดำเส้นนอนแต่ว่าช่องใหญ่นะครับมาคอนทราสต์กับสิ่งที่เป็นช่องเล็กแต่เรียบแล้วก็สีน้ำตาลแล้วผมก็จัดวางคอมโพสิชันให้มันไขว้กันครับก็คือให้ไอ้น้ำตาลข้างบนเนี่ยมันเหลื่อมทับเข้ามาแล้วก็ไอ้สีดำเนี่ยไปไขว้กับข้างบนครับมันไขว้แบบทะแยงครับแล้วระนาบมันคือมี4ระนาบก็คือมีตัวหน้าถอยเข้าไปแล้วก็ตัวหลังสุดอันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มให้ไม่ใช่ว่าตุ้มแบนทีเดียวนี่คือระนาบมันก็ต่างนะสีก็ต่างแมททีเรียลก็ต่างเท็กเจอร์ก็ต่างเนี่ยครับจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือในความทึบที่เราเห็นผ่านรูปด้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามีต้นไม้อยู่1ต้นนะครับอันนี้คือต้นเสม็ดขาวครับใช่ครับมันโผล่ขึ้นมาเนอะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆหลังผนังสีเทาดำตรงนี้เนี่ยเหมือนน่าจะเป็นที่ว่างอะไรบางอย่างแน่เลยซึ่งเดี๋ยวเราต้องให้วินพาเข้าไปดูนะครับว่าจริงๆข้างในเนี่ยสเปซที่วินออกแบบมาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับมันมีคอร์ดซ่อนอยู่นะวินคอร์ดขนาดใหญ่เลยตรงนี้ก็เป็นส่วนที่มีความพิเศษมากๆนะฮะอันนี้คือส่วนที่เรามีการคุยก่อนหน้านี้แล้วว่าพี่วิทย์เรื่องทีมเป็นคนออกแบบ
ครับใช่ครับอยากให้วินพูดถึงเรื่องของตำแหน่งของสวนดีไซน์ของสวนแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของที่จอดรถด้วยก็ได้นะครับว่าทำไมถึงมีการดีไซน์ให้มันเชื่อมต่อกันในพื้นที่แบบนี้ครับส่วนจอดรถเนี่ยมันเป็นจอด3แล้วก็ซ้อนคัน3นะครับเหมือนกับเป็นของเจ้าของบ้านหลักๆแล้วก็ของเผื่อแขกมานะครับแต่จริงๆเนี่ยส่วนตัวเนี้ยเราเน้นให้สามารถเทคได้เนี่ยจากห้องนั่งเล่นนะครับแล้วก็ห้องกิจกรรมตรงนี้เป็นหลักแล้วก็ห้องนอนมาสเตอร์ทั้ง2ห้องด้วยนะครับไอประตูที่เราเข้ามาจริงๆมันเป็นเหมือนไวท์เซอร์วิสมากกว่าครับนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญครับถ้าเกิดว่าเราเข้าออกได้จากทางหลักเนี่ยคนก็ต้องลากอุปกรณ์ตัดใบไม้เดินเข้าออกผ่านบ้านครับประตูที่เราเข้ามาเหมือนเป็นช่างเป็นอะไรที่เข้ามาเซอร์วิสใช่ครับแต่การที่จะเข้ามาในสวนได้แบบถูกต้องก็คือต้องเป็นเจ้าของแหละที่ต้องเข้าทางประตูทางเข้าหลังนะครับทีนี้ในแง่การออกแบบสวนตรงนี้ครับพี่วิทย์ทั้งทีนี่เขามีการวางคอนเซปต์ไว้ยังไงบ้างตอนแรกอะครับเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราลองทำกันเองเดี๋ยวจะปลูกนั่นปลูกนี่เดี๋ยวลองคิดดูนะครับแล้วเราก็ไปซื้อต้นไม้มาก็คือทางครอบครัวไปซื้อต้นข้างหน้ามาน่าจะต้นมั่งมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่ามีต้นนี้มาก่อนแล้วก็มีต้นนี้มานะครับแล้วพอเรามาคิดอีกทีนึงอะเราก็คิดว่าเราจ้างพี่วิทย์ดีกว่าเราให้มืออาชีพมารังสรรค์ตัวนี้น่าจะดีกว่าที่เราวางคอมโพสิชันกันเองนะครับก็คือพี่วิทย์มองว่าตัวนี้แดดมันไม่มาทั้งวันนะครับบ่ายๆแล้วมันค่อนข้างร่มครับแดดไม่ทั่วถึงพี่วิทย์ก็เลยเลือกต้นไม้ที่มันค่อนข้างไม่ต้องออกแดดทั้งวันเราก็รอดได้นะครับแล้วก็เลือกใบไม้ที่มันมีความเป็นใบละเอียดแล้วก็เป็นความสีอ่อนซึ่งผมว่ามันทำให้อารมณ์ของบ้านมีความซอฟต์ดูเป็นแบบยุโรปสวนโพรวองตามสไตล์ที่พี่วิทย์ถนัดนะครับรวมถึงอย่างเม็ดกวดเนี่ยผมว่าก็ดีเลยนะครับถ้าเราปลูกหญ้าเนี่ยมันก็จะหลอมแหลมไอ้ตรงเนี้ยมืดๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตายก่อนครับพอเป็นกวดอันเนี้ยมันก็ทำให้เราเดินได้ใช้งานได้แล้วก็ดูแลง่ายนะครับแล้วก็ตัวสีที่มันเป็นออกน้ำตาลเนี่ยผมว่ามันก็เข้ากับตัวฟาซาดของบ้านแต่ลักษณะของสวนมันก็จะมีความเหมือนเป็นแบบแรนดอมนะเหมือนเป็นพุ่มแล้วก็เป็นหย่อมๆอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีทางเดินที่สามารถลัดเลาะไปได้ใช่ครับก็ให้สามารถใช้ได้ด้วยแล้วก็เซอร์วิสได้นะครับเห็นพี่ๆเขาว่าเดี๋ยวอาจจะเอามานั่งอะไรมานั่งอย่างเงี้ยผมว่าดูโอเคนะเพราะว่าถ้าเรามองจากในบ้านนะครับไอตัวที่เป็นเกาะสุ่มๆพวกนี้มันจะซ้อนกันมันจะรู้สึกว่ามันดูแบบเขียวๆดูผมนึกถึงไอ้นี่เหมือนกันไอ้ที่เสม็ดนางชีพังงาที่มันเป็นน้ำแล้วก็มีเป็นโขดพอเรามองไกลๆเราจะรู้สึกว่าแบบมันสวยนะครับแล้วโชคดีที่ไอ้ต้นว่าที่เลือกมาเนี่ยมันก็ดูคล้ายๆโอลีฟผมชอบเรียกมันว่าโอลีฟของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความหงิกงอนะฮะแต่ว่าราคาถูกกว่าน่าจะ 5-6 เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรงนี้จะมีอีกหนึ่งต้นก็คือเสม็ดขาวด้วยเสม็ดขาวครับอันนี้ก็เกินคาดเลยผมไม่เคยคิดถึงเสม็ดขาวมาก่อนส่วนมากคนก็จะนึกถึงเสม็ดแดงแล้วต่อให้เป็นเสม็ดแดงหรือขาวว่าเราจะนึกถึงฟอร์มเอียดอาร์ตกิ่งนอนเรื่อยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าเป็นแนวตั้งเนี้ยผมว่าอันเนี้ยดีครับมันดูเป็นภาพเขียนจีนแล้วมันก็เข้ากับสเปซที่เราต้องการให้มันพุ่งขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือจากข้างหน้าที่เรามองเข้ามารูปด้านมันจะมีความแบบก็คือเป็นเหมือนระนาบทึบๆเลยนะครับแต่พอเดินเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะเห็นว่าทุกอย่างมันเลื้อยมันโฟลว์หมดเลยเพราะว่าเหมือนวินก็คว้านให้มันมีความโค้งมีเส้นสายต่างๆแล้วก็เหมือนกับแนวนี้มันเป็นแค่แนวผนังที่มันกั้นไว้เฉยๆนะใช่ครับจริงกำแพงนี้แต่ถ้ามันไม่มีผมว่าคนจากที่จอดรถจะมองทะลุเห็นสระเลยครับมันก็ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ผมว่ามันก็สร้างคาแรคเตอร์ด้วยปกติงานผมเนี่ยมันชอบมีแบบแคนติลิเวอร์ให้เห็นเลยว่ายื่นเป็นห่อออกมาแต่อันเนี้ยมันถ้าไม่มาดูตรงนี้บางทีดูไม่ออกก็มันแค่ซ้อนกันนะครับแต่ตรงนี้จริงๆมันก็พาดช่วงกว้างออกมาเยอะนะครับพาดช่วงกว้างเยอะด้วยแล้วก็ยื่นเยอะด้วยตัวนี้มันก็ทำหน้าที่เป็นโครงสร้างไปในตัวไปเลยครับเราก็จะเห็นลักษณะเหมือนมันมีส่วนของแนวผนังด้านหน้าเนี่ยที่พาดไปแล้วก็เหมือนไปวางไว้อยู่บนผนังสีเทาอีกทีนึงนี่ใช่ครับทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งที่อยากให้วินเล่าก็คือตัวสระว่ายน้ำนะครับตัวนี้คือมีการดีไซน์เรื่องของขนาดแล้วก็ตำแหน่งที่ทำไมเราถึงเลือกไว้จุดนี้ครับคือสระว่ายน้ำเนี่ยทางครอบครัวก็อยากให้มันยาวประมาณนึงให้ว่ายได้จริงผมก็เลยเอาไอ้ตัวทางลงกับจากุชิเนี่ยไปวางขนาดไว้เพราะถ้ามันวางบิดเนี่ย
มันก็จะทำให้สระตื้นสั้นลงแล้วก็เดินลงยากด้วยครับอันนี้ก็เหมือนเดินลงง่ายแล้วก็ระเบียงขนาดใหญ่อันนี้มันใช้ได้จริงนะครับคือถ้าระเบียงเมตร2 เมตรเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ใช้เพราะมันเล็กเกินไปแต่อันนี้ของผมลึก3 เมตรแถมมีชายคาแบบว่าเกินเยอะด้วยนะครับอันนี้ก็รองรับของการอาจจะออกกำลังกายหรือว่าคนในครอบครัวออกมานั่งกินข้าวข้างนอกนะครับแล้วก็ให้ระดับของระเบียงกับตัวน้ำเนี่ยมันค่อนข้างเสมอกับภายในนะครับให้มันเวลามองมามันก็จะได้เห็นผิวน้ำเยอะๆแล้วก็ยังคงความเป็น borderless ของ overflow เอาไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วเรื่องตำแหน่งของสระว่ายน้ำอันนี้คือวินวางไว้หน้าบ้านสาเหตุที่มันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปอยู่หลังบ้านหรือจุดอื่นเป็นเรื่องของทิศของแดดอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะฮะด้วยครับแล้วก็อันนี้มันเป็นคอร์ดที่ใหญ่เราก็อยากว่ายน้ำแล้วก็ให้มันเห็นคอร์ดติดกับระเบียงเพราะข้างหลังจะเห็นว่ามันค่อนข้างเหลือไม่เยอะมากครับเราต้องการให้ระยะร่นมันไม่ได้เยอะมากเกินไปนะครับเพราะเราต้องเผื่อที่ข้างหน้าเนี่ยให้อนาคตด้วยครับแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่อยากให้วินพูดถึงก็คือเรื่องของหินก้อนใหญ่ๆนะที่เมื่อกี้เราก็เดินลงสเต็ปมาตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะจริงๆหินอันนี้ต้องให้เครดิตพี่วิทย์เลยครับคือตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่ามันจะเดินลงยังไงผมว่าหรือต้องทำเป็นบันไดเป็นขั้นๆเสร็จแล้วพี่วิทย์ก็ทำอย่างนี้สิเป็นหินนี้มาตั้งผมก็ว่าไอเนี้ยแหละมันทำให้มันดูธรรมชาติถ้าเราไปเติมบันไดมันก็จะเป็นแท่งๆแล้วพอข้างบนมันเรียบเลยครับแล้วข้างๆมันมีความขรุขระมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติจริงๆครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้บินพาเข้าไปดูในบ้านเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราต้องออกทางเดิมแล้วก็ไปเข้าประตูทางเข้าหลักกันนะครับใช่ครับตอนนี้ก็เข้ามาภายในบ้านแล้วนะครับเป็นส่วนของ Common Area ซึ่งวินก็ดีไซน์เป็น Double Volume เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวให้วินพูดถึงพื้นที่เมื่อกี้ก่อนตั้งแต่ตอนเราเปิดประตูทางเข้าหลักมาครับมันจะมีพื้นที่เหมือนเป็นโฟเย่แล้วก็จะมีตู้เก็บรองเท้า2 ฝั่งเลยใช่ไหมฮะใช่ครับเก็บรองเท้า2 ฝั่งแล้วก็ตรงกลางเนี่ยอาจจะเอาคอนโซลมีอาร์ตเวิร์กมาตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เข้ามาครับซึ่งวินก็จะมีประตูอีก1 บานด้วยนะใช่ครับซึ่งประตูเนี่ยเราก็ต้องทำให้เป็นบานหมุนเพื่อเราต้องการให้มันดูแนบเนียนระนาบไม่จมลงไปครับไม่มีวงกบครับก็คือสามารถจะเปิดออกจะดึงก็ได้หรือจะผลักก็ได้ใช่ครับแล้วก็พอมาถึงพื้นที่ส่วนนี้มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างฮะครับจริงๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของ Open Plan นะครับแต่ตัว Double Volume เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ก็คือมันใหญ่จน cover โต๊ะกินข้าวกับตัวโซฟาได้นะครับแล้วก็มีแพนที่นะครับแล้วก็ตัวผังของหลักๆเนี่ยมันเป็นแปลนตัว H ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้อีกอันนึงก็คือเป็นลักษณะของครอบครัวขยายครับครอบครัวนี้จะมีอากงอาม่านะครับแล้วก็มีพี่น้องเนี่ย4 คนนะครับก็เป็น6 คนแล้วพี่น้อง4 คนเนี่ยก็จะมีสามีภรรยาอย่างเงี้ยนะครับมีคู่ชีวิตอีก4 คนก็แปลว่าในวันที่มันเต็มๆเนี่ยจะมีผู้ใหญ่10 คนอยู่ได้ครับผมก็เลยต้องแบ่งให้ว่าเป็นตัว H เนี่ยเพื่อให้เกิดความ privacy ขึ้นนะครับพี่ที่เป็นเจ้าของบ้านหลักที่อยู่หลักๆ2 คนที่เป็นมาสเตอร์เนี่ยจะอยู่ฝั่งทางหน้าบ้านนะครับเพราะว่ามันเป็นวิวที่ดีที่สุดส่วนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คืออากงอาม่าเนี่ยก็จะอยู่ทางหลังบ้านชั้นบนตรงนี้นะครับมันมีลิฟต์นะครับมันก็เลยได้แล้วก็ส่วนของน้องอีก2 ท่านที่อาจจะมาไม่ประจำเนี่ยก็จะอยู่ค่อนข้างไปทางหลังบ้านท่านหนึ่งก็จะเห็นคอร์ดส่วนตัวที่อยู่หลังบ้านอีกท่านหนึ่งก็จะแชร์คอร์ดสเปซตรงกลางทำให้ทุกคนก็ต่างมีเหมือนคอร์ดมุมมองของตัวเองที่ไม่ได้ปะทะกันแบบว่าจ้องกันอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแยกเป็นคนอยู่คนละวิงคนละชั้น4 มุมนะครับแล้วตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นหัวใจของบ้านซึ่งร่วมกับไอ้พวกที่เป็นพื้นที่คอร์ดพื้นที่ต้นไม้ตรงนี้ครับทีนี้การดีไซน์Double Volumeข้างบนเนี่ยครับวิธีการในการที่เราทำสเปซเนี่ยก็จะเห็นวินเล่นพวกเส้นโค้งอะไรต่างๆนะซึ่งมันก็จะล้อกันไปตามหลายๆส่วนนะเกิดจากว่าพอพูดถึงความอบกอดแล้วก็ผนังตัวนี้แล้วครับถ้าเกิดว่ามุมอย่างเงี้ยที่เราเห็นชัดๆเกิดมันแบบชนกันเลยผมรู้สึกว่าความโฟลว์ของ
การโอบเข้ามาข้างในมันจะขาดไปทีนี้พอตรงนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็เลยต้องการให้ทุกส่วนมันล้อกันไปด้วยครับหรือแม้กระทั่งการที่2มาสเตอร์นี่เหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าท่านหนึ่งมองไปใส่กำแพงข้างนี้อีกคนนึงมองออกมาจากกำแพงข้างนี้แต่เราก็อยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ในแบบความเป็นครอบครัวเดียวกันของเส้นเดียวกันครับมันก็เลยโค้งมาแล้วพอมาสู่อินทีเรียเนี่ยมันก็เลยต้องเอาไอ้เรื่องนี้เข้ามาด้วยครับให้ตรงนี้มันขาวๆเนี่ยมันวิ่งต่อกันมานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ถือว่าเป็นทีเด็ดก็คือไอ้รูกลมๆนี้ตอนแรกมันไม่มีครับตอนแรกคือเป็นผนังทึบๆเรียบๆเลยใช่ครับทีนี้เหมือนอากงบอกว่าถ้าเรามีรูเนี่ยจะดีนะเพราะว่าพระเนี่ยจะได้มองออกไปมองไปทางทิศตะวันออกเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเจาะรูนี้ขึ้นมาครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เบนพูดถึงก็คือเรื่องของมุมมองของคนในบ้านที่จะรู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวครับจริงๆมันมีการคิดมายังไงบ้างนะฮะครับก็คือตัวมุมตรงนี้ครับแต่ตอนนี้เรามองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆไอ้ด้านขวาเนี่ยมันเป็นที่จอดรถซึ่งมันสูงมากเลยนะครับถ้าไม่มีกำแพงนี้เราจะเห็นชัดแล้วเขาก็จะมองลงมาเห็นกิจกรรมเราตลอดเวลาเรื่องบังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วแต่อีกอันนึงผมรู้สึกว่าความสวยของคอร์ดที่มีแบ็กกราวด์มันจะรู้สึกพิเศษมันจะมีความเป็นกวีโพเอติกขึ้นมานะครับแล้วยิ่งมันมีเลเยอร์เนี่ยผมว่ามันจะยิ่งช่วยให้มันดูซับซ้อนขึ้นคือพอมันมีตัวเหมือนสระว่ายน้ำเนี่ยเป็นเส้นนอนเส้นหนึ่งนะครับถัดมาเนี่ยมันก็จะมีตัวกำแพงสีน้ำตาลก่อนแล้วก็มีสีดำมันมีต้นที่พุ่งอยู่ระหว่างสระว่ายน้ำกับสีน้ำตาลใช่ไหมแล้วก็อยู่ระหว่างน้ำตาลกระดำแล้วก็มีต้นที่อยู่ข้างนอกดำไปอีกทีนึงผมว่าการที่มันมีเพลงกั้นเนี่ยมันทำให้น่าสนใจขึ้นโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้วินพามาดูส่วนแพนทรีต่อนะครับอยากให้วินพูดถึงเรื่องของการออกแบบอินทีเรียบ้างครับเรื่องของโทนสีหรือวัสดุต่างๆนี่มีการดีไซน์ไว้ยังไงครับคือตัวโทนสีหลักๆเลยเนี่ยก็คือมีสีน้ำตาลนะฮะอย่างตัวที่เป็นฟาซาดเนี่ยที่ทำจากตัวไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยครับแล้วก็อย่างตัวรั้วอย่างที่เราเห็นจากข้างหน้าเนี่ยอันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วเราก็ยังเอาสีตัวนี้ครับแมทกับสีของตัวพื้นที่เป็นพวกไม้ PE หรือผนังห้องปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้คือมันก็ต่างยี่ห้อต่างลักษณะคนละประเภทวัสดุแต่สีเนี่ยให้มันไปด้วยกันนะครับอีกโทนนึงก็คือโทนที่เป็นออกเทาดำนะครับอย่างเช่นกระเบื้องสระว่ายน้ำกระเบื้องห้องน้ำนะครับตัวผนังที่เป็นพ่นเท็กเจอร์กรุ๊ปล่องลามิเนตนะครับแล้วก็อีกสีนึงก็เป็นคือสีออกเทาอ่อนออกเป็นขาวควันบุหรี่เทาอ่อนก็อย่างเช่นตัวฝ้าที่เป็นการทาสีนะครับแล้วก็อย่างเช่นกระเบื้องพื้นสีของตัวหมอนตัวเฟอร์นิเจอร์ตัวเบาะนะครับแล้วก็อาจจะตัดด้วยสีเข้มก็มีดำแบบนี้บ้างมีดำเป็นหินแกรนิตนะครับหรือว่าไม้เข้มเป็นตัวของพวกโต๊ะต่างๆคือจริงๆถ้าเราแบบครีมขาวหมดเลยมันก็จะดูสแกนดูญี่ปุ่นเกินไปกับบ้านที่แบบมีผู้ใหญ่หรือว่าอยากให้ดูสุขุมดูมีอายุนิดนึงเนี่ยผมว่าการมีสีเข้มพวกนี้เข้ามาจะช่วยกำลังดีครับทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากถามนี่ก็คือตัวพื้นของบริเวณนั่งเล่น dining pantry นะครับบ้านบางหลังเองก็จะเลือกเป็นกระเบื้องบ้านบางหลังเองก็อาจจะเลือกเป็น SPC หรือเป็นพื้นไม้แบบนี้ส่วนมากนะครับลูกค้าก็จะอยากให้ชั้นหนึ่งเป็นกระเบื้องซึ่งก็เข้าใจได้ครับว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยบางทีเราอยากให้มันดูหรูแล้วก็ทำความสะอาดง่ายไม่เป็นรอยในการเคลื่อนเฟอร์นิเจอร์ทำของหกวายหกอะไรอย่างเงี้ยครับและการเลือกใช้กระเบื้องเนี่ยนอกจากบริเวณพื้นในส่วนของห้องน้ำก็มีการเลือกใช้กระเบื้องด้วยใช่ไหมครับคือห้องน้ำเนี่ยเป็นท่าบังคับเลยว่าเราต้องใช้กระเบื้องแน่นอนเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยไซส์ก็จะเป็น60 เมตรยี่นะครับซึ่งอย่างหลังเนี้ยก็ยังเป็น60 เมตรยี่อยู่นะผมก็ยังใช้ประมาณนี้อยู่นะฮะเพราะว่าราคามันก็ดีด้วยราคามันจะไม่ถึงพันแน่ๆพวก60 เมตรยี่นะครับแต่ว่าลายอย่างเงี้ยนะฮะเดี๋ยวนี้เขาก็มี90 เมตร8แล้วล่าสุดผมไปคุยมามีเมตร1คูณ3เมตรด้วยเมตรยี่คูณ3เมตรกว่านะฮะคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะเอาของอย่างนี้นะมันจะเป็นพวกอิตาลีหรือมันจะเป็นพวกหินเทียมที่เขาเอาไว้ทำท็อปครัวครับซึ่งอันนั้นยังไงก็ต้องมี 7-8 พันนะฮะแต่เดี๋ยวนี้ 3,000 กว่าก็มีแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ
แล้วมีเทคนิควิธีการในการเลือกกระเบื้องไหมครับว่าในแต่ละพื้นที่มีการเลือกแตกต่างยังไงทั้งโทนสีหรือลวดลายครับครับอันแรกก็คือลายสำคัญที่สุดนะครับลายเนี่ยต้องเหมือนจริงสีสันต่างๆเนี่ยก็คือต้องถูกใจเราแล้วต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความแรนดอมครับนะครับบางท่านเนี่ยเห็นตัวอย่างชิ้นแค่นี้หรือดูแผ่นเดียวแล้วซื้อเลยนะครับปรากฏว่าทั้งกล่องมันมี4ลายปูไปเดี๋ยวมันก็จะเจอไอ้ลายเดิมวนกลับมาครับนะฮะคือเราอย่าไปหวังหรอกครับว่าลายมันจะต่อกันพวกกระเบื้องลายมันไม่ต่ออยู่แล้วเราต้องการความไม่ต่ออย่างธรรมชาติต้องเห็นที่มันปูจริงเป็นหลัก10 ตารางเมตรเราถึงจะมั่นใจได้ซึ่งพวกนี้คือหมายถึงว่าเราก็ขอให้เขาลองวางปูให้เราดูได้ก็ได้ครับคือถ้าบางงานเขาปูจริงแล้วเราก็มั่นใจได้ว่าจะดูจากรูปถ่ายมันชัวร์นะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงก็ต้องปูหลายๆกล่องให้มันได้พื้นที่ครับแล้วก็สุดท้ายก็เรื่องนะครับความเงามันก็จะมีแบบด้านเลยจริงๆผมชอบอะไรที่มันด้านเลยคือเราต้องยอมรับว่ากระเบื้องเนี่ยยิ่งแผ่นใหญ่ๆนะครับมันต้องโก่งสักนิดนึงอันนี้พูดตามตรงว่ากระเบื้องที่ไม่โก่งเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยเรานึกถึงของที่หนาไม่ถึงเซนนะครับหนาเซนนึงแต่ขนาดเป็น3 ตารางเมตรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างแต่มันก็ต้องมีความโก่งที่เรารับได้ใช่ไหมครับไม่ได้โก่งเกินไปแล้วก็การที่กระเบื้องผิวด้านเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรื่องนี้มองไม่ค่อยออกครับก็ถือว่าเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นไอเดียที่วินฝากไว้ให้นะครับบ้านหลังนี้จะเลือกใช้กระเบื้องแบรนด์ไทยสุขนะครับซึ่งเป็นกระเบื้องคุณภาพดีเกรดพรีเมียมเลยนะครับแบรนด์นี้เนี่ยมีความเชี่ยวชาญมากกว่า21 ปีนะครับข้อดีของการที่เราเลือกใช้กระเบื้องนี่ก็คือดูแลรักษาแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็มีราคาดีกว่าหินธรรมชาตินอกจากนั้นก็ยังมีเฉดสีให้เลือกมากมายนะครับสำหรับพื้นชั้น1นะครับเขาจะใช้เป็นรุ่น TD Marble Line Fossil Grey นะครับก็จะเป็นโทนสีเทาอ่อนซึ่งโทนสีนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับบ้านหลากหลายสไตล์เลยนะครับโมเดิร์นก็ได้หรือว่าคลาสสิกก็ดีนะครับแล้วก็ขนาดของกระเบื้องที่บ้านหลังนี้เลือกใช้เนี่ยจะเป็น60 คูณ 1.20 นะครับก็ถือว่าเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่เวลาที่เราเลือกใช้เป็นไซส์ใหญ่เนี่ยรอยต่อแผ่นก็จะน้อยนะครับทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นแต่ว่าขนาดของกระเบื้องไทยสูงเองเนี่ยเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่เริ่มต้น60 คูณ 60 เซนนะครับแล้วก็ใหญ่สุดคือ160 คูณ 320 เซนติเมตรเลยครับซึ่งถือว่าใหญ่มากๆนะครับนอกจากนั้นในส่วนของห้องน้ำจะเลือกใช้เป็นอีก1รุ่นนะครับชื่อว่า Alp Series ครับซีรีส์นี้เนี่ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทือกเขาแอลป์นะครับแล้วก็จะมี4 สีให้เลือกด้วยกันนะครับจุดเด่นคือลวดลายและผิวสัมผัสที่เหมือนหินจริงนะครับ texture จะมีความตื้นลึกไม่ซ้ำกันแล้วก็มีความแรนดอมในแต่ละแผ่นแถมยังใช้ได้ทั้งภายในและภายนอกด้วยนะครับเพราะว่าเขามีค่ากันลื่น anti slip ระดับค่า R11 นะครับนอกจากนั้นยังมีกระเบื้องที่มีเทคโนโลยีพิเศษนะครับชื่อรุ่นว่า Smooth Grip Technology นะครับคุณสมบัติพิเศษก็คือเวลาที่พื้นผิวยังไม่โดนน้ำเนี่ยค่าต้านทานความลื่นจะอยู่ที่ R9 แต่พอโดนน้ำผิวจะหยาบขึ้นถึง R11 เลยครับทำให้กันความลื่นได้ดีขึ้นอีกก็เหมาะกับห้องน้ำหรือว่าบริเวณ outdoor มากๆนะครับนอกจากนั้นแบรนด์ไทยสูงเองยังมีกระเบื้องยาง SPC พร้อมปูนะครับที่มีความหนา5 มิลลิเมตรรวมกับโฟมรองพื้น IXPE ด้วยครับสำหรับเซอร์วิสของทางไทยสูงเองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่การรับตัดเจียร์นะครับมีบริการเซาะล่องด้วยเครื่องแปรรูปก็เป็นเทคโนโลยีพิเศษเลยนะครับแล้วก็มีบริการขนส่งทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศด้วยครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับสามารถไปดูของจริงได้ที่โชว์รูมบริษัทไทยสูง Import Export นะครับจะอยู่ที่ถนนโพแก้วครับผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับจากส่วนของ pantry นะครับด้านหลังเราก็จะมี1ห้องนอนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น powder room กับมีห้องปาร์ตี้เดี๋ยวเราไปดูห้องปาร์ตี้กันนะครับตอนนี้เราเดินมาอยู่ในห้องปาร์ตี้หรือว่าห้องกิจกรรมนะครับห้องนี้ก็ถือเป็นอีก1ห้องที่ได้วิวดีเลยนะใช่ครับฟังก์ชันนะครับห้องนี้จริงๆก็คือเหมือนอาจจะเป็นนั่งเล่นอีก1ชุดใช่ไหมครับใช่ครับก็เดี๋ยวตรงนี้มีเป็นบาร์ผมว่าก็อาจจะมีเครื่องดื่มมีตู้ไวน์นะครับแล้วก็มีตัวโซฟาเนี้ยนั่งเล่นๆตอนกลางวันก็ได้ยินเสียงน้ำเห็นต้นไม้ชัดๆตัวกระจกเข้ามุมนะครับเพราะตอนกลางคืนก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับอันนี้ก็เห็นวิวต้นว่าแบบเต็มๆเลยครับเห็นเต็มๆตัวนี้ก็สามารถเปิดบานเลื่อนได้2ฝั่งเลยคือจะเปิดออกระเบียงก็ได้ก็เปิดได้นะครับหรือจริงๆถ้าเกิดว่าจะลงน้ำจากนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับใช่ครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทางลงสวนหลักครับตรงนี้ก็เปิดเลื่อนกลับมาแล้วก็เดินลงสวนได้ครับ
เดี๋ยวจากนี้เนี่ยจะให้วินพาย้อนกลับไปแล้วก็ขึ้นไปดูชั้น 2ครับตอนนี้เรามาอยู่บริเวณโถงบันไดนะครับซึ่งตรงชานพักเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเหมือนเป็นคอร์ดหรือเป็นพ็อกเก็ตการ์เด้นนะครับอันนี้เสม็ดขาวเหมือนเดิมใช่ครับพอกิ่งมันขึ้นไปอย่างเงี้ยครับแล้วพอเรามองออกจากไอ้ห้องที่เป็น walk in ของอากงอาม่าเนี่ยเราก็จะเห็นเหมือนกับภาพเขียนจีนจริงๆครับอันนี้เป็นวงกลมแล้วก็มีความหงิกของฟองนะครับแล้วก็ตรงนี้การให้แสงคือตอนกลางวันเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วมีแสงธรรมชาติลงมาทำให้มุมนี้สว่างตอนกลางคืนแล้วก็มีการให้ไฟรวมถึงตัวสตริปที่ไล่โค้งตามผนังนะครับทำให้ตรงนี้ดูน่าสนใจขึ้นครับแล้วก็อย่างกระจกเนี่ยผมก็ไม่อยากให้มันมีอะไรซอยเลยครับอยากให้มันชะลูดขึ้นไปเลยทีนี้มันก็เลยต้องมีไอ้ตัวเนี่ยฮะกันให้มันสั่นอันใหญ่ๆครับแต่ก็โอเคครับแลกกับการที่เห็นต้นสูงขึ้นไปเลยแล้วก็เลื่อนเซอร์วิสได้ครับแล้วก็ถ้าให้พูดย้อนถึงเมื่อกี้นิดนึงที่เราเดินมาเนี่ยครับพอเราผ่านประตูที่มันกั้นระหว่างส่วนของ common area เข้ามาในโซนตรงเนี้ยมันก็จะมีลิฟต์แล้วก็จะมีห้องอยู่1ห้องอันนี้ก็คือห้องครัวครับที่เห็นว่ามันมีที่ปลูกผักสวนครัวด้วยครับแล้วก็แม่บ้านก็มาใช้ตรงนั้นได้ด้วยครับคือสามารถไปเก็บผักที่ปลูกไว้แล้วก็มาทำกับข้าวได้เลยแล้วก็จากตรงห้องครัวเองก็จะเชื่อมต่อไปยังส่วนเซอร์วิสก็คือเป็นพื้นที่ของห้องนอนเมดอะไรอย่างนี้ห้องนอนเมดอ้อมไปข้างหลังแม้กระทั่งพื้นที่ใต้ของตัวอันนี้เราก็ใช้ประโยชน์นะครับมันคือห้องเครื่องสระว่ายน้ำครับมันตรงนี้เป็นชานพักต่อเนื่องใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็เป็นกระบะต้นไม้แล้วข้างใต้เนี่ยเราทำเป็นที่ไว้ระบบสระครับทีนี้ส่วนของโถงบันไดนะให้วินพูดถึงการดีไซน์หนึ่งลูกตั้งลูกนอนหรือว่ามือจับอะไรอย่างนี้ครับจริงๆผมว่าที่พิเศษหน่อยแต่ผมก็ทำค่อนข้างบ่อยก็คือตัวเนี่ยครับราวบันตกที่เป็นเหล็กประหยัดเนื้อที่จากผนัง10 เซนเหลือแค่เซนเดียวแต่มันก็ทำยากนะครับเพราะว่าเราต้องทำเหล็กเนี่ยคลุมลงไปหมดเลยไม่ใช่ว่ามีราวเหล็กและข้างล่างเป็นปูนมันจะคนละแมททีเรียลกันครับแล้วก็ตัวนี้เนื่องจากมีผู้สูงอายุเราก็ต้องมีตัวมือจับครับให้สามารถใช้ได้ครับโอเคนะฮะเดี๋ยวจากตรงนี้เราขึ้นไปดูชั้น 2กันครับตอนนี้ก็ขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับจริงๆแปลนก็ยังเป็นตัว H เหมือนเดิมนะครับแล้วก็พอเราขึ้นจากบันไดมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอเป็นประตู2บานเลยก็คือจะเป็นห้องนอน2ห้องทางฝั่งโน้นจะเป็นห้องอากงอาม่าใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนห้องนี้เป็นห้องของลูกคนที่2ครับอาม่าครับซึ่งห้องนี้เห็นวินบอกว่าก็เป็นเหมือนอีก1มาสเตอร์เลยใช่ครับหลังนี้คือมี2มาสเตอร์นะครับซึ่งก็คือจะคล้ายๆกันครับก็คือเข้ามาเนี่ยจะเป็นเหมือนมีห้องทำงานลิฟวิ่งก่อนแล้วก็มีส่วนนอนแยกออกไปนะครับมี walk in มีห้องน้ำเรามีอย่างเงี้ย2 เซตครับซึ่งห้องนี้จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านนะใช่ครับก็จะได้วิวของคอร์ดแล้วก็สระว่ายน้ำอันนี้คือออกไประเบียงได้ด้วยใช่ไหมฮะได้ครับจริงๆระเบียงตรงนี้กับระเบียงของพี่อีกท่านหนึ่งครับมันเชื่อมต่อกันครับสามารถเดินไปได้นะครับแต่จริงๆระเบียงอันนี้เราก็ไม่ได้ลึกมากนะครับคือถ้าเกิดระเบียงใหญ่อะผมว่าก็ต้องใหญ่ไปเลยให้ได้ใช้แต่อันนี้มันก็คือแค่ 60-70 เซนเอาแค่พอเดินเช็ดกระจกได้พอแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะเห็นตัวฟาสาดชัดเจนเลยนะครับใช่ครับเราจะเห็นความสำคัญของฟาสาดมากๆเลยในชั้นนี้ถ้าไม่มีสิ่งนี้เนี่ยเราจะมองเห็นที่ดินโล่งๆแล้วก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้เป็นร้านค้าเป็นอะไรนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเราจะเจอที่จอดรถเยอะมากตัวการตกแต่งก็จริงๆก็หลังนี้ครับส่วนมากโดยรวมจะเป็นโทนสว่างหมดเลยสีอ่อนอย่างตัววัสดุที่เป็นเหมือนลามิเนตลายไม้อย่างเงี้ยก็จะล้อกับสีข้างนอกหรือว่าพื้นที่เป็นตัว SPC นะครับก็ล้อเข้ามาแล้วก็มีตัวหินที่เพิ่มความหรูหรานิดนึงหินอ่อนพอมันมีเส้นแร่สีทองสีดำเข้ามาครับก็ช่วยตัดให้ดูฝรั่งมากขึ้นครับตัวพื้นเนี่ยวินก็เลือกปูเป็นแบบลายก้างปลาด้วยซึ่งจริงๆบนชั้น2ทั้งฟลอร์ก็จะแบบนี้หมดเลยใช่ไหมเป็นอย่างนี้หมดเลยครับโอเคฮะแล้วก็อย่างการที่เราทำเป็นตู้มุมโค้งแบบนี้มันก็จะจริงๆก็ล้อกันไปนะล้อดีไซน์มาหรือแต่จริงๆก็เป็นฟังก์ชันเลยครับห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าการเดินมันสมูทขึ้นหรือว่าตรงนั้นก็เดินไปแล้วก็ไม่เตะตรงตู้ทีวีครับ
โอเคฮะห้องนี้เห็นว่ามีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคือห้องน้ำใช่ครับเดี๋ยวให้บินพาไปดูครับครับผมเข้ามาภายในห้องน้ำแล้วนะครับโอ้ห้องน้ำนี่สวยมากเลยครับบินครับเล่าถึงกระจกโค้งนี่เล่าถึงแนวคิดการออกแบบห้องน้ำห้องนี้ให้ฟังหน่อยครับคือห้องน้ำที่มีคอร์ดอ่ะส่วนมากผมจะวางคอร์ดไว้ลึกสุดแต่ว่าเนื่องจากแปลนอันเนี้ยมันเป็นแปลนจัตุรัสครับมันก็เลยต้องทำให้อยู่มุมนึงผมก็เลยว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลี่ยมปกติมันก็จะดูเหมือนแยกโซนเกินไปครับก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันเป็นโค้งกระจกโค้งขึ้นมาครับแล้วก็มีประตูที่ออกไปเซอร์วิสได้ใช้ตากผ้าก็ได้ครับแล้วก็ใช้ในการระบายอากาศเอาความชื้นออกไปจากห้องนี้ครับส่วนตัวโทนสีเนี่ยเราก็ใช้เป็นกระเบื้องลายหินสีดำทั้งหมดเลยครับแต่พอมันมีตัวแสงเนี่ยธรรมชาติเข้ามามันก็รู้สึกสว่างครับอย่างกระเบื้องที่ห้องน้ำนี้เราใช้ก็เป็นกระเบื้องของไทยสูงนะที่เราคุยกันไปนะครับตัวกระเบื้องมันจะมีความนูนออกมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็เวลาที่มันเจอแสงธรรมชาติส่องมาแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นมิติในส่วนของ texture ทำให้ห้องนี้ดูมีความน่าสนใจแล้วก็มีเสน่ห์มากขึ้นครับแล้วก็มีอ่างอาบน้ำลอยตัวให้ด้วยนะครับครับแช่แล้วก็ดูวิวแสงที่เปลี่ยนไปครับเดินต่อมานะครับจากห้องนอน2ห้องทางปีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะมีประตูที่กั้นนะครับแล้วก็เราจะมาเจอกับคอริดอร์ซึ่งตรงนี้มันก็จะเห็นเป็นเชื่อมกับโชว์รูมนะครับใช่ครับแล้วก็อันนี้มองลงไปเห็นส่วนของ living dining นะครับแล้วก็ด้านนี้ก็คือเป็นคอร์ดหลังบ้านครับอยากให้วินพูดถึงการดีไซน์สเปซตรงนี้แล้วก็มุมมองการเชื่อมโยงต่างๆคือตัวสะพานเนี่ยถ้าเราปิดประตูเนี่ยครับมันก็เหมือนเป็นผนังไอโค้งที่ทึบปึ๊บเลื้อยมาเหมือนอันนี้เราก็ทะลุมาจากความทึบข้างหนึ่งมาสู่อีกข้างหนึ่งนะฮะแล้วผมมาคิดว่าจริงๆคนเราแค่เดินตรงนี้ใช้เวลาไม่นานตัวนี้เราก็เลยเลือกเป็นบานติดตายไปเลยครับเพราะเราก็คงไม่ได้มาเลื่อนมาทำอะไรกับมันนะครับแล้วก็ไอแผงตัวข้างๆเนี่ยครับที่มีตัวต้นเสม็ดขาวขึ้นมาเนี่ยคือตรงนี้ก็ยิ่งให้เห็นถึงความสำคัญถ้าไม่มีเนี่ยเราจะเห็นรถจากทางห้างครับกำลังพุ่งตรงมาเลยนะครับมันไม่เชิง3แพร่งแต่ว่ารถเนี่ยมันจะวิ่งรอบห้างแล้วมันจะจ่อตรงนี้เราเลยครับมันก็ช่วยสกรีนความเป็นส่วนตัวได้เป็นอย่างดีแล้วก็จากตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับห้องพระที่มีคอมโพสิชันวงกลมพอดีแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องของน้องคนที่4นะครับซึ่งเป็นแขกไม่ค่อยมาบ่อยนักนะครับก็มีครอบครัวต่างหากทำให้ตรงนี้ผมก็คิดว่าโอเคที่มุมมองเนี่ยจะเปิดไปสู่ห้องของอากงอาม่าได้เพราะว่ามันก็คือยากครับที่จะมาพร้อมกันมานอนพร้อมกันแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือถ้านอนแล้วก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้มากครับคือมุมนี้ก็จะทำให้เราอาจจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าที่เราบอกมาตลอดว่าแปลนตัว H ใช่ไหมครับแล้วก็ห้องนอน2ห้องทางฝั่งหลังบ้านก็จะได้ขอดตรงนี้แล้วก็ห้องนอนอีก2ห้องทางฝั่งหน้าบ้านก็จะได้ขอดด้านหน้าสระว่ายน้ำนะครับตอนนี้ก็คือเราเหลือ2ห้องแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้เข้าห้องนอนของเราคนที่4นะครับให้วินพาไปที่ห้องมาสเตอร์เบดรูมเลยครับได้ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องนอนหลักหรือมาสเตอร์เบดรูมนะครับซึ่งก็จะเป็นของพี่คนโตสุดเลยอย่างหนึ่งที่วินมีการบอกไว้แล้วก็คือเนี่ยระเบียงมันจะต่อเนื่องมาจากห้องนั้นนะก็คือโค้งต่อเนื่องมาเลยเราสามารถเดินไปหากันได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่รู้สึกพิเศษก็คือการตกแต่งอินทีเรียฮะอันนี้จะมีเหมือนมีความเป็นแบบคลาสสิกมีคิ้วบัวอะไรแบบนี้นะครับพี่เขาชอบสไตล์อะไรอย่างนี้แล้วก็มีความเป็นบัวนะครับแต่ว่าอย่างเนี้ยก็จะมีฟังก์ชันว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเปิดเป็นตู้เก็บของได้พวกนี้คือเปิดได้หมดนะที่เป็นตู้อยากให้วินพูดถึงแปลนของห้องนี้นิดนึงครับเพราะจะเห็นว่ามันก็มีการแยกเป็นหลายส่วนหลายโซนเลยนะครับคือจริงๆในอุดมคติเนี่ยแปลนที่ดีคือพอเราเข้ามาปั๊บเนี่ยเราควรจะถึงห้องหลักก่อนแล้วก็เข้าจากทางปลายเตียงนะครับแต่ว่าบางทีเราก็ทำสิ่งนั้น
ไม่ได้เสมอไปเพราะเราต้องแลกกับบางเรื่องอย่างเช่นวิวที่ดีที่สุดมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็เลยต้องเอาส่วนที่เป็นห้องนอนหลักกับตัว living space เนี่ยมาไว้ที่ตรงนี้มันก็เลยเกิดการเข้ามาเนี่ยเป็นคอริดอร์ที่ค่อนข้างเล็กหน่อยแล้วก็แจกครับทางซ้ายเป็นห้องทำงานขวาก็เป็น walk in ครับแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ถัดจาก walk in ครับแต่ก็อาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าส่วนนอนหรือส่วนพักผ่อนมันก็จะอยู่ลึกหน่อยนะก็อาจจะมีความเป็น private นิดนึงนะฮะครับดูบ้านแล้วนะครับก็กลับมานั่งที่มุมนี้นะครับก็ระเบียงที่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำครับแล้วก็โชคดีได้เห็นบ้านหลังนี้ในบรรยากาศฝนตกเลยพอได้มาออกแบบบ้านหลังนี้เห็นวินมีพูดกับพี่เรื่องข้อจำกัดเหมือนกันนะจากบริบทโดยรอบอะไรเงี้ยวินคิดว่าสุดท้ายมันก็มีผลกับการดีไซน์บ้านใช่ไหมแล้วสำหรับบ้านอย่างเนี้ยมีมุมมองยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้มาออกแบบแล้วสถาปนิกเนี่ยนะครับเวลาออกแบบเนี่ยก็มักจะออกแบบสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดซึ่งพอมันมีคำว่าดีที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะมักจะเป็นสิ่งที่หลุดไปจากไหนไม่ได้ถูกไหมฮะคือกลายเป็นว่าอิสระที่เราควรจะมีอ่ะมันถูกคำว่าดีที่สุดอ่ะล่ามเอาไว้เหมือนกันนะครับสมมุติเราบอกว่าใช้แปลนได้คุ้มค่าที่สุดโล่งที่สุดระบายอากาศดีที่สุดถูกไหมครับแล้วนี่ก็คือประเทศไทยมันก็คล้ายๆกันทำให้โอกาสที่ความคิดเราอ่ะมันจะไปคล้ายๆเดิมเนี่ยมันยากนะฮะบางทีการที่เรามีข้อจำกัดที่มันแปลกๆเข้ามาเนี่ยความต้องการที่แปลกหรือข้อจำกัดที่แปลกเนี่ยมันช่วยทำให้เราอ่ะหลุดออกจากคำว่าดีที่สุดเพื่อไปแก้ปัญหานั้นหรือว่าเพื่อไปมุ่งเน้นที่เป้าวัตถุประสงค์นั้นนะครับอย่างเช่นหลังเนี้ยครับพอโอนเนอร์บอกว่าเฮ้ยข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคอมมูนิตี้มอลล์นะในอนาคตแล้วก็ข้างๆเนี่ยผมมีที่จอดรถที่มันสูง8ชั้นมองเราอยู่ทำให้ความชอบธรรมในการที่เราจะสร้างกำแพงลอยฟ้าแบบนี้ครับแล้วผมชื่นชอบมากพอมันมีจังหวะอย่างเงี้ยมันทำให้เราไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆแล้วก็จริงๆไอ้ความฝันผมที่มีสเปซแบบนี้จริงๆมันก็มีมานานแล้วครับที่เราอยากจะทำแต่มันหาโอกาสได้ยากครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจเพราะว่าโดยปกติทั่วไปเราอาจจะคิดว่าเราอยากได้โจทย์ที่ไม่มีข้อจำกัดอะไรใดๆเลยนะเพื่อเราสามารถออกแบบได้อย่างอิสระแต่พอมองในมุมของบินก็คือพออิสระมากไปก็อาจจะกลายเป็นกรอบอีกแบบนึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคือเป็นกรอบของความพิเศษหรือความเพอร์เฟกต์อะไรบางอย่างไงที่มันก็กำหนดเราอยู่นะใช่ครับมันก็จะเป็นคล้ายๆแพทเทิร์นเดิมครับแต่พออย่างบ้านหลังนี้มีข้อจำกัดขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราก็สามารถใช้ข้อจำกัดนั่นแหละในการที่จะออกแบบอะไรบางอย่างที่มันพิเศษเราก็เป็นโจทย์ที่ตั้งต้นให้เราได้ทำอะไรที่มันแปลกใหม่ใช่ครับผมก็รออยู่ว่าสมมติว่ามันดีคืนดีมีโอนเนอร์มาบอกผมว่าน้องพี่ชอบสีแดงเลือดหมูมากเลยโอ้โหผมก็แบบคืออยู่จะไปทำบ้านสีแดงเลือดหมูมันเป็นไปไม่ได้ครับจริงๆผมว่าดีนะครับสิ่งที่ดีครับ